คือทำไปแล้วได้มิกกับอันนี้นะคือจะเอาเซตนี้ขอเป็นอันนี้ข้าไม้กระทานอย่างกดลงไม่รู้ว่าผิดจะบอกเอาอันนี้ค้างอีกคำเตือนเควสกลุ่มแห่งอันนี้คือตัวเราเนาะคือถ้าไม่มีหรอกเจ้าก็จะไม่ผ่านเราซื้อมาเป็น
ซื้อเพชรมาเป็นเซต10 อันเลยเนาะเป็น63 มาดูเลยอันหนึ่งนะ เพชรไม่พอต้องไปขอซื้อมาใส่ตัวนี้ เรียกว่าเป็นการสำเร็จภารกิจนะคะ มาดูของกันเลยว่าเดี๋ยวรับจดหมายก่อน แค่นี้กันแล้วกันนะ